จุดไฟไหม้ละนี่โอ้โอ้โอ้เตี้ยโอ้จุดย้ำนี่กันล่มแหละโอ้เตี้ยอายุมันบ่ไปฮอดพุ่นเนาะโอ้ขันไปว่าท่านเนี่ยไปวัดเนี่ยน่ะโอ้ยเฮ็ดถ้าเขารายการยุ่นแล้วแต่ว่าเอ้าก็ได้ยินเสียงน้ำบัดบ่นึกว่ามันบ่ล้ำเนี่ยเออเออเผาเฟี้ยงเพื่อเฮ็ดหน้าปังแต่บังเอิญเผาพอถึงย่ำปันใด รถดับเพลิงก็ต้องได้มาซอยให้เผาเนี่ยมือแรงล่มอาจจะบ่มีแต่ว่ากระสิมันล่มแล้วเนี่ยรถดับเพลิงมาแล้วล่ะปลอดภัยรถดับเพลิงบันผือ